ถ้าหากคุณทำสิ่งที่ดีด้วยแรงจูงใจที่ผิดล่ะเนื่องจากสาวกรักพระเจ้าและมีความเมตตาต่อผู้คนพวกเขาจึงแบ่งปันเรื่องราวของพระเยซูต่อไปว่าพระองค์คือผู้ที่พระเจ้าสัญญาไว้เพื่อนำความหวังมาสู่โลกนี้และเมื่อพวกเขาทำการอัศจรรย์เหมือนอย่างที่พระเยซูทำฝูงชนมากมายก็ฟังสิ่งที่พวกเขาพูดท่ามกลางฝูงชนนั้นมีชายคนหนึ่งชื่อว่าซีโมนเขาเคยเป็นหมอผีที่มีชื่อเสียงในเมืองนั้นและใช้เวทมนต์กับผู้คนซีโมนอวดตัวว่ายิ่งใหญ่เพราะเขาทำให้ผู้คนทุกระดับชั้นประหลาดใจในเวทมนต์ของเขาเมื่อสาวกสอนเกี่ยวกับพระเยซูซีโมนและคนอื่นๆที่ฟังก็เชื่อเขารู้สึกประหลาดใจมากกับการอัศจรรย์ที่สาวกทำจึงติดตามพวกเขาไปด้วยความรู้สึกทึ่งในใจเมื่อสาวกวางมือบนคนที่เชื่อและอธิษฐานเผื่อพวกเขาพระเจ้าเทพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาเหนือคนเหล่านั้นเมื่อซีโมนเห็นเขาจึงเสนอเงินให้กับสาวกและพูดว่าให้ฤทธิ์เดชนี้กับข้าด้วยเถิดเพื่อเวลาที่ข้าวางมือบนผู้คนพวกเขาก็จะได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์เหมือนกันแต่เปโตรหัวหน้าสาวกพูดกับซีโมนว่าขอให้เจ้ากับเงินของเจ้าพินาศไปพร้อมๆกันเพราะเจ้าคิดว่าเจ้าสามารถซื้อของขวัญจากพระเจ้าเจ้าจะไม่ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะแรงจูงใจของเจ้าไม่ถูกต้องจงกลับใจใหม่หันจากการกระทำชั่วและอธิษฐานขอพระเจ้าอภัยให้กับความคิดอันชั่วร้ายของเจ้าเพราะเราเห็นว่าในใจของเจ้ามีความอิจฉาแล้วซีโมนก็พูดว่าได้โปรดอธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อข้าด้วยเพื่อสิ่งที่ท่านพูดจะไม่เกิดขึ้นกับข้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านำพวกสาวกในการประกาศเรื่องของพระเยซูในทุกที่ที่พวกเขาไปพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ส่งสาวกอีกคนหนึ่งที่ชื่อเปาโลไปประกาศเรื่องราวของพระเยซูให้กับคนต่างชาตินอกประเทศอิสราเอลครั้งหนึ่งเมื่อเปาโลกับซีลาสเพื่อนของเขาอยู่ที่มาซิโดเนียทั้งสองถูกโบยตีและจับขังคุกเพราะไปขับผีออกจากเด็กหญิงคนหนึ่งแต่ถึงแม้จะอยู่ในคุกพวกเขาก็อธิษฐานและร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าทันใดนั้นเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงจนประตูคุกเปิดออกและโซ่ตรวนของนักโทษขาดสะบั้นเมื่อผู้คุมเห็นแบบนั้นเขาก็กลัวมากเพราะคิดว่าเปาโลกับซีลาสหนีไปแล้วเขาจึงชักดาบเพื่อจะฆ่าตัวตายแต่เปาโลร้องว่าอย่าทำร้ายตัวเองเลยพวกเรายังอยู่ที่นี่ผู้คุมก็ก้มตัวลงแทบเท้าเขาและพูดว่าข้าจะต้องทำอย่างไรจึงจะรอดได้พวกเขาตอบว่าจงเชื่อและวางใจในองค์พระเยซูแล้วท่านและครอบครัวของท่านจะได้รับความรอดผู้คุมจึงพาเปาโลกับซีลาสไปที่บ้านครอบครัวทั้งหมดก็เชื่อว่าพระเยซูเป็นหนทางเดียวถึงพระเจ้าทุกคนได้รับบัพติศมาพร้อมกันซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตใหม่ซีโมนและผู้คุมคุกมีแรงจูงใจในการรับความรอดที่แตกต่างกันอย่างไร